สวัสดีค่ะพบกับจุ๊บในรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาค่ะวันนี้จุ๊บนำเมนูเค้กชิฟฟ่อนกาแฟมาฝากเพื่อนๆค่ะยังไงอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและที่ทำกันเลยค่ะส่วนผสมสำหรับตัวเมนูชิฟฟ่อนกาแฟมีดังนี้ค่ะไข่ไก่แป้งเค้กกาแฟสำเร็จรูป 3-in-1 น้ำตาลทรายน้ำมันผงฟูเกลือเนยจืดนมข้นหวานน้ำตาลทรายส่วนที่2น้ำตาลทรายส่วนนี้จุ๊บเอาไว้สำหรับตีเมอแรงค่ะและนมผงเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวเค้กชิฟฟ่อนกาแฟกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะจุ๊บก็จะผสมของส่วนผสมของแห้งค่ะรวมเข้าด้วยกันก่อนก็จะมีแป้งเค้กน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็ผงฟูค่ะเดี๋ยวผสมลงในชามใบใหม่เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแป้งเค้กแล้วก็ตามด้วยผงฟูเกลือค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายคนเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะผสมส่วนผสมของเหลวค่ะใส่ในชามอีกใบหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะมีอันนี้จะใช้เป็นกาแฟ 3-in-1 ค่ะตามด้วยน้ำมันค่ะตามด้วยอันนี้เป็นไข่แดงค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะตีเขาให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือเลยพอเขาเข้ากันจนเป็นแบบส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วอะค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ของเหลวค่ะลงในนี้ค่ะแล้วก็จะคนเขาให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ไม่มีก้อนแป้งเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวจะแบ่งใส่2ครั้งนะคะเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนครั้งแรกแล้วก็คนค่ะพอเริ่มจับตัวเข้ากันแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือเลยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเนียนแล้วก็ไม่มีก้อนแป้งติดอยู่ตรงขอบโถเลยส่วนผสมที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตีส่วนผสมของเมอแรงกันค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือตีเมอแรงกันเลยค่ะอันดับแรกจุ๊บก็จะใส่ตัวไข่ไก่ลงไปก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตีส่วนผสมทั้ง2อย่างนี้ด้วยสปีดสูงค่ะจนตั้งยอดอ่อนค่ะจุ๊บก็ตีตัวเมอแรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ยอดอ่อนแบบนี้เลยค่ะก็เวลาถ้าเพื่อนๆตีนะคะสังเกตตรงปลายสุดบนนะคะมันจะงุ้มลงมาค่ะก็คือตัวเมอแรงของเราได้ที่แล้วค่ะเสร็จแล้วจุ๊บก็จะนำเมอแรงค่ะไปตะล่อมกับส่วนเนื้อเค้กนี่ก็เป็นเนื้อเค้กที่เราได้ตีเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งเมอแรงใส่เป็นทั้งหมด2ครั้งค่ะใส่อันนี้ลงไปก่อนแล้วก็อันนี้แล้วเราก็จะคนเร็วแต่ว่าเบามือนะคะพอส่วนผสมค่ะใกล้เข้ากันเป็นใกล้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็ค่อยใส่ส่วนที่2ลงไปประมาณนี้แล้วเราก็ใส่ส่วนที่2ลงไปเลยค่ะหลังจากที่เราใส่ส่วนที่2เสร็จแล้วนะคะพอเขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็นำเขาใส่พิมพ์เลยค่ะแล้วก็เข้าเตาอบใช้ไฟอยู่ที่170องศาจุ๊บแนะนำว่าให้ใส่เตาเลยนะคะอย่าค้างเอาไว้ค่ะเพราะถ้าค้างเอาไว้จะทำให้ตัวขนมอะค่ะเนื้อมันยุบลงแล้วก็มันแฟบลงเนาะจะไม่ฟู
เนี่ยค่ะค่อยๆคนเขาอย่าพยายามเคาะตรงชามนะคะเดี๋ยวจะทำให้ตัวไข่ขาวฝ่อได้ค่ะโอเคค่ะส่วนผสมของจุ๊บก็ใกล้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยค่ะก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยเดี๋ยวเสร็จแล้วจุ๊บก็จะเอาส่วนนี้ไปใส่ในแม่พิมพ์ค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะอบตัวเค้กนะคะด้วยไฟ170องศาค่ะใช้บนล่างแล้วก็ไม่ใช้พัดลมนะคะนานประมาณ 10-15 นาทีค่ะเดี๋ยวเราก็ให้เขาชิดมุมในส่วนนี้นะคะห้ามนำพิมพ์ค่ะเคาะโต๊ะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเค้กของเราจะยุบได้เราจะค่อยๆนำเขาแล้วก็ค่อยๆให้เขาไปข้างหน้าโอเคค่ะเดี๋ยวจุ๊บจะเอาตัวเค้กเข้าอบนะคะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะจุ๊บก็จะมาตีตัวบัตเตอร์ครีมค่ะอันดับแรกจุ๊บก็จะใส่ตัวเนยนะคะเนยจืดที่จุ๊บได้พักเอาไว้อุณหภูมิห้องเดี๋ยวเราจะตีตัวเนยจืดค่ะกับผงนมผงอะค่ะเข้าด้วยกันก็ให้ขึ้นฟูก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตัวนมข้นลงไปใช้สปีดสูงเลยนะคะค่ะตัวบัตเตอร์ครีมของจุ๊บนะคะก็เริ่มฟูแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะใส่นมข้นลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะค่ะจุ๊กก็ตีตัวบัตเตอร์ครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาบัตเตอร์ครีมค่ะไปตกแต่งกับตัวชิฟฟ่อนของเราค่ะจุ๊บก็ได้เอาตัวเค้กชิฟฟ่อนนะคะออกจากเตาอบเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็พักให้หายร้อนเสร็จพอดีเลยก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะจุ๊บก็จะหั่นครึ่งตัวเค้กชิฟฟ่อนก่อนค่ะก่อนที่เราจะใส่บัตเตอร์ครีมลงไปก่อนที่เราจะตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมค่ะจุ๊บก็จะหั่นครึ่งตัวเค้กอันนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาตัวบัตเตอร์ครีมค่ะไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะคะก็โปะเข้าไปเยอะๆเลยถ้าคนไหนไม่ชอบทานครีมเยอะค่ะก็ใส่น้อยได้เลยค่ะนะคะแล้วก็ปาดเขาให้ทั่วเลยจุ๊บก็ปาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะฟูๆเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกชั้นหนึ่งมาประกบค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะเอาด้านนี้ค่ะมาประกบกับตัวนี้เลยนี่ค่ะก็จัดทรงให้มันเข้ากันก่อนเนาะโอเคค่ะจุ๊บก็โปะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะตัดขอบส่วนที่เลยมานะคะ
โอเคค่ะจุ๊บก็ตัดด้านขอบด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจุ๊บจะเอาตัวนี้ค่ะไปเซตตัวในตู้เย็นก่อนค่ะแช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะก่อนที่เราจะเอามาจัดเสิร์ฟค่ะสำหรับตัวเค้กชิฟฟ่อนกาแฟนะคะจุ๊บก็ได้นำออกมาจากตู้เย็นค่ะที่มันเซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะก็จะตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะจุ๊บก็จะหั่นครึ่งก่อนนะคะจุ๊บก็ได้ตัดเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวเค้กชิฟฟ่อนกาแฟค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถทำขายค่ะหรือว่าจะรับออเดอร์อยู่ที่บ้านก็ได้นะคะชิ้นใหญ่ประมาณนี้ค่ะก็สามารถขายได้เลยค่ะในราคา20 บาทค่ะสำหรับวิธีทำแล้วอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ